หูมันทะลุอะค่ะหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะมีครับบ่อยมากด้วยเหมือนกับเวลาก้มอยู่อย่างเงี้ยแล้วลมมันออกเลยครับใช่เพ จะ ราะ บ่อ ว่าย มาก มันทะลุไม่แนะนำให้เอาอะไรเข้าไปแหย่เลยค่ะผมไม่ค่อยกล้าแค่ตัดสินใจแบบแค่ปั่นปกติใช้อันเล็กใช่ไหมคะพออันเล็กมันก็เข้าไปได้สุดหูมันตื้นเนาะพอใส่เข้าไปนิดนึงมันก็ไม่โดนละแนะนำว่าไปหาหมอดีกว่าค่อนข้างอันตรายเลยตอนจะแค่ข้างนอกไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยทำให้นะคะเดี๋ยวเธอมาหาคนนี้โอเคประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเอาไม้รู้สึกเจ็บบอกมานะคะคันใช่ไหมคะมันเป็นแบบคิ้วที่มันอยู่ตรงซอกเพราะว่าเส้นบาดดันเข้าไปอะค่ะความแคสออกมาให้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนจะเอาสำลีชุบน้ำเกลือแล้วก็เข้าไปเช็ดทำความสะอาดให้นะคะเย็นๆนิดนึงนะคะสำลีชุบน้ำเกลือเข้าไปเช็ด